สวดมงคลไม่ได้เป็นน้อยจะสิบ่ได้มีหลายบ่ได้มันหลายแต่ได้หลายก็หลายอยู่ที่บ่เฮ็ดของเฮาเฮ็ดเอามันบ่ยากเรื่องเฮ็ดนั่นฉะนั้นการพระสังฆมาทอดกฐินในสำนักวัดพระโพธิ์ทุกครั้งทุกคราวนั่นคนที่สุดนั่นก็คือเราได้มาอบรมบ่มจิตของเรานั่นเองบ่มีอยู่ไกลหยังดอกการสังเกตนี่ยากเลยพอเราเฮาจะได้ฟังมันบ่ได้ฟังง่ายๆเด้สังเกตมันบ่ได้ฟังให้มันฟังแล้วมันได้ฟังแล้วมันหยุดดอกอันนี้มันบ่ได้ฟังมันบ่ได้ยินถามมันได้ยินถามมันได้ฟังแล้วมันหยุดการทอดกฐินเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่ไปเลยหรอกมันเรื่องใหญ่จริงๆนั่นคือมาทำใจของเราเนี่ยให้มันเห็นถูกให้มันเห็นต้องให้มีความเห็นถูกต้องหรือมาทำจิตของเราจะเป็นให้ตรงอันนี้มันจะเกิดขึ้นมาได้แล้วการสร้างบุญอย่าสร้างง่ายๆให้เอาแต่บุญเอาง่ายๆให้เจตบาปนั่นเนี่ยเฮ็ดง่ายเจตบุญคือมีละมันต้องมีอย่างมากมายมันสิคนมาหลายคนในกระจางมันต้องมีอย่างเอากายกับใจของเรามาเท่านั้นสมัยปัจจุบันนี้พวกเราทั้งหลายเนี่ยนะเรานับถือพระพุทธศาสนามาเดี๋ยวนมน้อยถือไว้คือไม่ได้คือถือผ้ากับไม่ได้ผ้าเนี่ยถือของโมฟันไม้โมสายฟ้าเรียกว่าถือผ้าถือนี่ถือด้วยกันเดี๋ยวว่าเกิดประโยชน์ถือก่อนเขาไว้เรียกว่าถือเดี๋ยวว่ากินแต่เดี๋ยวว่าถือก่อนเขาคือกันเจ้าหาข้างเกิดประโยชน์ไม่ได้เพราะมันไม่ได้กินมันไม่ไปเรื่องข้างเนี่ยข้างหลังข้างเงาทันใดพวกเรานับถือพระพุทธศาสนาคือกันถือไว้ถือไว้ถือผ้าถือของเขาเนี่ยเจ้าค่ะเป็นว่าการกระทำบุญเป็นสิ่งเป็นจดโดยมากที่จะตีนั่นเองใช่ไหมเจ้าของนั่นเอาบาปว่าทำนั่นว่าทำบาปแต่โมโหเรื่องของเจ้าของว่าเจ้าของทำบาปไม่ได้ทำบุญใจเลยคันทำบุญพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยคนไม่ได้ทำยากหรอกให้ทำกันง่ายๆทำบุญอันนี้คือบุญกฐินนี่มันเป็นเรื่องอันนึงเกี่ยวกับเจ้าประสงค์ไม่ใช่ให้ทานนั่นกฐินในวันนี้คนทานพระพุทธเจ้าว่าจัดกฐินนี่บ่มีแต่ผ้าบางสกุลมีแต่ผ้าบางสกุลคือผ้าที่เอาไปทอดไปถิ่มไปไว้บนไฟเจ้าไฟสงอยู่เรื่องสมัยก่อนผ้าบางสกุลนั่นพวกข้ามทั้งหลายนี่ถือเป็นไล่ยังผ่าไม้นึงหนูกัดขาดไปนิดหน่อยเอาไปถิ่มเอาไปใส่บ่ไรมันเป็นคอเป็นตำใบใหม่หน่อยนึงเอาไปถิ่มเวทโอ้ไปละใหม่น้อยจะดีมีเรื่องถือข้างข้ามไปก่อนถ้าไม่ได้มาจ่ายสดาเลยไปย่างเลยบางสกุลเราผ่าทั้งหลายเหล่านี้หรือผ่าที่เขาไปท่านผีท่านโสมในภาษามันก็ถิ่มแล้วไปบางสกุลมากจะติดเป็นต้นเมื่อพุทธศาสนาเนี่ยจะเริ่มถึงมาใช้ประหยัดให้กินในท่านนั่นนี่ปัญญาไปนมัสการถวายบังคมท่านขอถวายผ้าแต่ก่อนเป็นว่าให้รับผ้าจากพระมหาบดีแต่พระบรมศาสดาจึงนึกถึงว่าพระพุทธเจ้าในต่างก่อนคือแต่ไหนมาท่านก็ได้เกิดความรู้ขึ้นว่า
ระพุทธเจ้าตะกอนก็เคยทำกฐินมาจังซี่นะต่อมาว่าที่ท่านก็ได้อนุญาตให้เข้ากฐินการสร้างกฐินนั้นมันบ่เป็นเรื่องเงื่อนไขคือมีว่าดิเศษจัดดิเศษนาสนาเครื่องทั้งหลายเหล่านี้แหละมีว่อนมีตบาเศษจัดเศษนาสนาที่อยู่ที่อาศัยถ้าใครเขาว่ามาเปลี่ยนผ้าให้พระได้รอบปีนึงก็เปลี่ยนผ้าได้รอบปีนึงนั่นผ้าสมมติอายุพอดีขาดนั่นเองเดี๋ยวเครื่องกฐินนั่นว่าบางคนก็ยังทำเนี่ยอยู่ได้เอาหอดปีหอดแก้นหอดซ้อหอดปั๊บไปแล้วเนี่ยโมไรใส่บัวเอาหอดถือให้หัวเจ้าถือโมเอาเนี่ยเครื่องรุ่นตีผ่าเข้าปากอีสานเราใส่ให้ครบใส่วัตถุสิ่งทุกอย่างอะไรนั่นให้ครบทุกสิ่งทุกประการเพราะจริงๆนั่นเครื่องบริขารของพระนั่นนะบริถึงกับนันดอกอันนั้นไม่เป็นเครื่องพิเศษการสร้างกฐินนั่นสร้างได้ง่ายๆคนจนๆก็สร้างได้อยู่กฐินให้ไม่เป็นกฐินได้นี่ผ้าชุดนึงข้อจะได้เป็นผ้าสบงได้เท่านั้นแหละเอามาถวายพระให้เป็นกฐินข้อการเป็นกฐินได้เรื่องที่มันได้กฐินมันเป็นอย่างไรได้รู้ว่าเครื่องทั้งหลายเหล่านี้นะเลือกเจอผู้มีศรัทธาที่หน่อยมันก็ได้นี่มากคนจนก็ทำได้พูดง่ายๆอันนี้เมื่อเราทั้งหลายก็กันหลุดถึงจะทำกฐินแต่โอ้ตรงยากคิดดูหลายๆสิ่งจึงจะทำได้ถ้าว่าผู้มีทรัพย์สินเงินทองแต่ดีพอเหตุใจทำได้ดีวันที่คนเป็นโจรเท่าอย่าเดือดแต่ได้บริเวณพอมาเรื่องนี้คัดของย้อนเนี่ยบริเวณความมันเป็นของใหญ่ของโตมันเป็นอย่างนั้นแต่บางคนเกิดมาในชีวิตนึงไม่บริเวณจับแต่หาว่าขายจะเป็นที่อยู่ค่าขายเที่ยวจะต้องโตจะโตหรือเปล่าที่ขายหน้าขายสวนจะยังมีจะดีเลยบอกน้ำผู้ชนว่าคือเป็นอย่างนั้นแล้วเขาเคยจะได้ยินว่าเนี่ยข้าวปลาพระเจ้าเรายังอยู่นะเปลี่ยนสีผ้าบ่อกันอยู่นะจินวานบุรุษเป็นเป่าต้นยาอยู่นะเลยมหาเศรษฐีน่ะเลยให้กินในท่านไปสุ่มเชื่อไปวัดเงินกันหลายหมื่นหลายแสนจินวานบุรุษผมมีอย่างที่ตัวในพาสิ่งให้ใส่เยอะไปฟอกเอาได้เอาเข็มจะขายเอาไปเรียกขายในกระดาษเขาซื้อเขาจะเก็บวาดแต่เลิกไปซื้อได้40มาที่ถวายนั่นเองมดขนาดมดนี่เงินท่านบนที่ใจมีผู้ถึงใหญ่ยึดใจเมื่อถวายกฐินแล้วเนี่ยโลกธาตุมีวันไหวโลกธาตุมีวันไหวมหาเศรษฐีจะไปพูดพระบรมศาสดามันมีวันไหวคนมันวันไหวเพราะการแต่ท่านของกินบาลบุรุษเพื่อได้ก็เพียงแต่ท่านตอนนี้พาเท่านั้นพาพื้นเดียวเท่านั้นเอาไปฟอกออกเอาไปขายเขาเก็บไว้ต้องนุ่งเปลือกใหม่เจ็บจิตต้นบุญไม่มีเรื่องที่จะเสียใจนั่นที่แสดงว่าบุญนั่นบ่ได้เกี่ยวแก่พระวัตถุอย่างมากมายเมื่อพูดตามความเป็นจริงแล้วมันอยู่กับใจของเราที่ศรัทธาเจตาที่เรียกว่าเป็นที่จังแต่บุญเงินได้ที่กันนั่นเองแต่ว่าเขายังว่าในเกี่ยวนึงของความผู้รวยผู้นี้ยินบาลบุรุษที่หายหมดหาลุงอยู่หายหมดเลยแสดงว่าจิตใจนั่นเลื่อมใสวิเศษโปร่งเชื่อมดจนตายไปจิตถึงนี่ฝ่ายคนเดียวก็ต้องขายเชื่อหลายความเชื่ออันนี้เองล่ะความจงใจอันนี้ใครเกิดมันโดนบันดาลขึ้น
ให้เป็นบุญเป็นกุศลขึ้นมาเหนื่อยเจ้าทั้งหลายเข้าใจยังญาติโยมทั้งหลายที่มากันสร้างกันศีลทุกปีนั่นนะบุญน้อยบุญมากอยู่บนนั้นอยู่ที่ใจของเราบางคนศีลเยอะศีลน้อยมาพระมาปนกันเข้าไปมีการแสดงว่าการทำบุญมันร่วมกันคนด้วยก็ได้ร่วมกันคนจนก็ได้ร่วมกันไปร่วมกันเฮ็ดไปร่วมกันทำไปร่วมกันเฮ็ดไปกันแสดงความสามัคคีภายนอกให้เกี่ยวของซึ่งกันได้มีการทอดกันศีลนั่นนี่เรียกว่ากาลทานเป็นกาลทานท่านไม่การจังตัวนี้นี่อายุไปหอดพวกเที่ยงออกพรรษาเนี่ยไปหอดเดือนที่2ซึ่งสมมติเกิดการท่านนิดอย่างนี้อันนี้พระพุทธเจ้าของเราสันบัญญัติเป็นจัดอันนี้เรียกว่ากาลทานกาลทานก็ตามท่านไม่การก็ตามท่านนอกการก็ตามถ้าพูดถึงบุญกุศลแล้วเป็นอาการดิโกบ่มีการบ่มีเวลาการในท่านของเราเป็นผู้เสียแล้วเป็นผู้เรียนไปแล้วมันจะยืนไม่เดินไม่นั่งไม่นอนอยู่กับจางมันบ่มีการบ่มีเวลาคือความดีของเราทุกๆคนนั่นแหละใจของเรามันดีอยู่แล้วมันอายอยู่แล้วบ่มีการบ่มีเวลาคือกันกับบุคคลที่จะพยายามรักษาศีลอันนี้เขาอายอยู่ต้องการเดินการนั่งการนอนการเล่นการเคลื่อนการทำอะไรจะตัวศีลนั้นบ่มีการบ่มีเวลามันเป็นข้อไม่ดีเลยจ้ะนี่เรื่องการทำกับศีลเนี่ยความเป็นจริงนั่นถ้ามันถูกต้องในครั้งพระพุทธเจ้าของเราพาที่เอามาถวายกันศีลนั่นเป็นผ่ากลางเตากลางไม้ที่ยังจะตามล่ะที่พ่อสอนแต่ท่านไหนเยอะใจอย่าเป็นผ่าที่บริสุทธิ์เป็นผ่าขาวถวายเป็นกันศีลหรือพอไปออกห้องสุดโต่งมันถวายกันศีลจำลองเมืองผู้ใดกันศีลถวายผ่าเพื่อให้พระรู้กันศีลอันบอกไม่ถือดีๆเลยพอไปออกก็รู้กันศีลหมดเป็นกันศีลหมดเป็นหรอกเอาที่จังบริฐานว่าถวายพระเพื่อให้คนทำกันศีลจะทราบแล้วพูดง่ายๆกับที่การให้ท่านมันมีใจอย่างเข้าถวายผ้าเพื่อจะให้เป็นกันศีลเรื่องกันศีลในเรื่องพระทำพระมาตัดยิงหยอกยิงเฮ็ดยิงในตัดในส่วนสงกรอบกันเฮ็ดกรอบกันทำตัดมือนั่นการมือนั่นย่อมมือนั่นเฮ็ดจะไม่เลี้ยวคือมือนั่นถึงเมื่อผ่า3 คืนก็ต้องตัดไปเที่ยงคืนก่อนก็ได้ข้อการองค์กันศีลนั่นคือผ่าพื้นเดียวหลายคืนนั่นมันเป็นบริวารที่เป็นกันศีลนั่นคือองค์กันศีลนั่นคือผ่าตัวเดียวนั่นเองก็คือข้อนี้มีละมีแขนมีขามีหูมีตาแต่มีหลายวันมีดอกขันวิญญาณออกหลุดแล้วเป็นโมฆะมัดตาก็ใส่บ่ไรปากก็ใส่บ่ไรแขนก็ใส่บ่ไรใส่บ่ไรแต่ถ้าว่าทั้งหลายเลยมันไม่เป็นบริวารของอีกถ้าคิดดีเลยแล้วประกอบไปเป็นหัวกระบอกอย่างเป็นมือน้ำกับมือนอเป็นหน้าน้ำกับมือเดี๋ยวจะไหนกับมือจะไหนเบิดเดียวนั่นเป็นคนว่าองค์มันองค์บริวารบุคคลว่าบอกงานมาเดียวองค์คนเดียวที่จะว่ากันเพราะว่าตอนองค์คนเดียวนั่นเนี่ยเอาไว้กันนี่ละองค์กันผีก็เป็นกันนะถ้าองค์จะให้ร่างกายที่การถ้าจิตวิญญาณเริ่มหายใจขาดปราดไปเลยมันจะเป็นองค์คนนี้แล้วส่วนมันอยู่ทีมไปที่เรียราไปตกบริวารสันใดองค์กันผีก็คือการสันนั่นแหละนี่ชิ้นเดียวที่ตาเลยมาทานเลยมาเหตุเลยมาทำเลยมาสวดทำเป็นที่ได้ทำให้นั่นไม่เสียการท่านอย่างอื่นเลยมันข้ามการท่านคนเดียวตัวอยากมันสอบอีกตรง
นะที่สมัยก่อนเนี่ยทำกันถึงทุกวันนะพาหนึ่งยึดมากย่อมมากนอกอาวาสไม่เอามานอกอาวาสจะสิกันถึงนั่นว่าตัวเองหรอกเจ้าสีอาจารย์กับอนุโลมเอาว่าเขาจะเนี่ยละทางภาษาเรียนเขาเรียนไปมันได้มันอะไรเรียนของเขาเขาจะเรียนเอาคุ้มมันเขาให้มันเป็นมันก็เป็นเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นเลยนะจำมาอันนี้ละเด็กต้องไกลนี่ละจับเด็กมาเอาไว้ถ้ากันว่าไกลมันบดทุกคนนี่ไม่ว่าไกลเนี่ยจะไม่เป็นไกลแต่มันเป็นเปียกคือเก่ามันไอ้เมื่อวานจะไอ้สิขามันเอาไม่ใช่สิขาว่าไกลจะคนอยู่นี่พระมหากษัตริย์พูดว่าให้ว่าเป็นว่าขาภาษาห่วยมันจะเอาใจเป็นเปียกมันทุกคนเลยมันก็เป็นเอาเปียกเป็นไกลมันทุกคนเลยมันก็เป็นมันเป็นไกลหายแต่มันเป็นเปียกเยอะทำได้ยางบางอย่างแต่มีสัก2 ลูกหรือ3 ลูกทีละ4 ลูกแต่ไปม้วนมาจากอาวาสเดินจะมาต่อกันเองอันนี้เรื่องที่มันเป็นคุ้มเขาให้มันเป็นมันก็ไม่เป็นไงเป็นคือเป็นไกลอันเนี้ยมันเป็นจำมาเนี่ยเขาเรียกผมมาจะจัดนั่นนี่เราเป็นกฐินโดยอนุโลมมาจิตมาธรรมะอนุโลมเนี่ยมันก็เลยเป็นมานั่นความเป็นจริงแล้วพระนั่นถามาถึง5 องค์อยู่ในอาวาสนั่นจำพรรษาตลอดไปมาแต่บ่มีบอกถาว่าพระบ่ได้เย็บบ่ได้ตัดบ่ได้ยอบบ่ได้ทำอีหยังเป็นต้นจังซี่ครับบ่เรื่องอนุโลมนั่นนี่ท่านเป็นองค์กฐินถ่ายมันถูกก็ต้องทำให้มันถูกจังซี่บ่ต้องเลยสงสัยอีหยังเลยทีเดียวอันนั้นทำอยู่การอนุโลมทำอนุโลมกันมาเจอมันก็ได้หรอกมันเป็นการในทางเจอเป็นองค์เป็นทีนี้มันเป็นจันอันนี้เราเคยทำมาเห็นมากอาศัยคนมีปัญญาคนอาศัยคนโง่อาศัยคนมีปัญญาเป็นอย่างการสร้างบุญให้มันเป็นบุญมันเป็นของยากแก่บุคคลที่ไม่มีปัญญาคนมีปัญญาอย่างง่ายจริงๆมันเป็นของง่ายง่ายแต่แค่บ่เป็นของยากมันยากเป็นคนถูกคิดงอใจงอคนงอจังไงอย่างเขาว่าให้บุญเรากินอย่างเขาว่าให้ง่วยกินเนื้อง่วเนื้อขั้วอย่างเขาว่าให้คนงอคนเป็นยากเลยแล้วเป็นยากแต่เพื่อนก็ว่าจะฟาโรห์คนนั้นฟาโรห์คนนี้ฟาโรห์คืออย่างที่เขาว่านี่เขาว่าคนขี่ยานทั้งบุญตอนที่ทำก็ยากทำอยู่ยังยากอยู่โคตรยากบุญจังที่คนขี่ยานก็เป็นทับยานคุณว่าจังจังยานคุณว่าจังที่ละเหลือย่างเขารู้ใช่เขาเราก็ตาเขารู้ตัวไอ้เราคูไปกินแล้วงูเอากล้วยมาขาดจีเดี๋ยวใส่แล้วเดี๋ยวนี้เป็นไรครับเพราะว่าถ้าบุญบอกไว้ว่าเลยเอาคนมาขาพวกเดี๋ยวมันจะบุญมันจะเป็นบ่ตัวมือจะกี่ไรนี่เราจะว่าคำคนโง่นั่นเฮ็ดบุญยากอยู่ขันคนมีปัญญาแล้วไม่เล่นทั้งหนักที่บุญจะเป็นยังไงปรารภธรรมะเรื่องท่านที่ว่าหรือคนโมวาเนี่ยโอ้ยมาฟังดอกพระพุทธเจ้าก็ถูกเขาตีมาปั๊บขันเป็นเสียของมันนี่เป็นซ่าของมันนี่พวกเราเป็นพระพุทธเจ้าไม่เป็นจังไดเคยได้ยินท่าหนึ่งที่ว่าให้ฟังพอรู้เคยถือกล้วยมาเห็นหน้าได้กล้วยแล้วแต่พอกันเอามาขันน้ำมาที่แรกละพอย่างเอาหรอกให้ดูขี้มันจะเป็นผู้เฒ่าขี้กล้วยก็คือขี้บ่คือให้ดูขี้มาหอดบ้านนึงเพราะว่าห่วยเขานี่ตาเฒ่าก็ตายเลยว้าพอ
าได้คนนุ่มขึ้นขี้แล้วด้วยบางอย่างจากเนี่ยตายว่าเที่ยวก็บ่เป็นแบบว่าอย่างเอ้าตายบ้านเนี่ยไปสร้างเนี่ยคือจังเลยก็ว่ามีแต่บุญก็ดีไปหอดบ้านเลยวัดปลายเจ้าโรงชายคอยไปต่อที่เท่าได้ขึ้นขี้ให้ดูงานตายงานน้ำข้นของขวดตัวเดียวของคนสองคนไปหอดบ้านนายมันผลายอยู่เลยอยู่เขานี่ใส่อีพอยี่เมียคนหัวเขาเป็นปูนที่ขั้วอยู่ต้องตายกันเนาะใครเด็กน้อยมันมองมันได้เงี้ยเที่ยวกับที่ใต้เขาว่าแต่ว่างฟังจะกระยายึดบ้านแล้วตอนจะตั้งมันก็คือจะงานก็มันอยู่แล้วไอ้ดูทีกะพิษไอ้พ่อทีกะพิษมักมาด่ามาขึ้นด้วยน้ำกันกระจับแต่ว่าทีทั้งสองคนทั้งพ่อทั้งลูกว่าทีไปแล้วจะไปหอดวันมีเรียกเรื่องนี้โอ้ยอันเท่าเลยจะไม่พูดเพราะว่าคุยตัวเดียวกับทีทั้งพ่อทั้งลูกชีวิตยังไงอันนี้แต่จะไม่มีปัญญาหลายเลยนอกเพราะว่าตั้งก็จะคือเงินของเขาทุกเงินก็คือเนี่ยแล้วที่เสียผู้ใดอันนี้มีละคนมันว่าโลกว่านะโลกว่าจะสิละทีผู้เดียวก็ผิดสองคนก็ผิดลูกทีก็ผิดพ่อทีก็ผิดอันที่ห้าว่านั่นทีตัวน้ำก็ผิดทีตัวบุกก็ผิดนะว่าไม่เป็นเรื่องอะไรอันนี้ไม่เป็นเรื่องโลกที่การสร้างภูมิตัวฟ้าของเราคนบำเพ็ญบารมีมากนะนะคนบริโภคจ้าใช้ชีวาดีแต่ต่างใช้ชีวาร้ายแต่ตามคือการต้องคนกินเขาอีนี่นี่ละคือเรากินเขาอีนี่เดี๋ยวคนนั้นคนหนึ่งหิวเขาอ้อนจิตตายเลยว่าเอาไว้ว่าแต่ต่างคนนั้นคนหนึ่งกินเขาอีนี่ว่าแต่ต่างคนนั้นเมื่อวันจ้าคนนั้นเมื่อหนูจะเสียของว่าเสียไหนบ้างอันนั้นว่าเข้าหิวเขาว่าต้องมันแต่ว่าโบเวียนเนี่ยมันจะเสียจริงจังผู้ว่าเขาอิ่มไปเนี่ยหรอกแต่เนี่ยเนี่ยผู้นี้จะดีรู้เนี่ยจะดีผู้ใดนะขันหน้าถูกก็ว่าถูกแล้วว่าแต่มันก็ถูกเลยขันหน้าถูกก็ว่าผิดก็ไม่ต้องเป็นอย่างไรจะดีมันก็เขาว่าผิดเราถูกเยอะขันหน้าผิดดีก็ว่าผิดจังมันก็ไม่ต้องผิดเขาไม่ผิดดีนะขันหน้าถูกดีเขาว่าผิดก็ไม่ต้องผิดเขาคนบอกผิดเขาถูกปล่อยเอาไว้สองอย่างเลยไม่ผิดไปเราบอกเขาดีมากตลอดไม่มีเป็นอย่างทุกข์ก็เกิดไม่ได้มันเพียงจะเกิดเลยมันไม่มีทางที่เกิดทีเดียวเขาว่าถูกแต่แม่จะเรียกเขาว่าถูกเขาว่าผิดแต่มันผิดของเขาแต่ผิดนั้นวันนั้นมันถูกจะเกิดวันนี้เราผิดตัวเราจะมีทางผู้ที่จะเอาเขาเดินสบายนั่นการในท่านทั้งหลายเพื่อให้ใจเป็นอย่างนี้เองท่านเพื่อขูดวันน่ะขูดเกาขี้ดีมันจะออกง่ายจำไหนฟังจะคนว่าขูดเป็นเพียงขูดแต่ยิ่งจะซื้อเลยเป็นตัวอย่างอะไรย่างงานกับน้ำหุ่นออกแหละขูดนะขูดเตามันออกอันนี้เจอเราไม่คิดไม่จะนมจะนานี่แหละการในท่านนะการในท่านเพื่ออย่างเพื่อให้เขาเป็นคนซื่อสัตย์บริโภคของผู้อื่นบริรักของผู้อื่นบริจาคผู้อื่นเมื่อใหญ่ใจผู้อื่นมาเป็นของเจ้าของอย่างที่ผู้นี้ให้ท่านผู้ใดคิดถึงหันเมื่อคิดถึงหันนั้นผู้นั้นถึงบุญการในท่านไม่เป็นอย่างนั้นก็คือว่าถ้าจิตผู้นั้นมันเอาใจจริงๆอย่างเป็นต้นจึงว่าพวกเราทั้งหลายนั้นพวกญาติโยมทั้งหลายเนี่ยถ้ากันถือรักพระพุทธศาสนามาแล้วนั้นน่ามันน่าเจ้าเราถือไว้ถือไว้จนเข้าใจผิดไปพระบรมศาสดาของเราผู้ที่ทรงสั่งสอนศาสนานั้นท่านเรียกว่าพระพุทธเจ้านี่ท่านเรียกว่าพระธรรม
ท่านเดียวบอกประสงค์ซึ่งเป็นได้ชนะที่เรียกท่านเป็นที่พึ่งถึงประสงค์เป็นที่พึ่งเคยสอนเด็กเฮ้านั่นบ่รู้จักพระพุทธบาปมีอนุภาพหลายบ่รู้จักพระธรรมบาปมีอนุภาพมากบ่รู้จักพระสงฆ์ว่าเพิ่นมีอนุภาพยิ่งใหญ่ไพศาลบ่ประกันรู้จักเพราะไม่หยังเพราะว่าเราว่าพระพุทธเจ็บปากว่าพระธรรมเจ็บปากว่าพระสงฆ์เจ็บปากคันว่าแล้วอยากให้เพิ่นมาบันดาลขึ้นจังซั่นคือผีเข้าเจ้าศูนย์จังซี่อยากให้มันเป็นเพิ่นฉะนั้นคนบ่มีปัญญาพิจารณาแล้วไปตรวจถึงพระพุทธเจ้าจังซั่นถึงพระธรรมพระสงฆ์แล้วจังซั่นความเป็นจริงนั่นพระพุทธเจ้านั่นเพิ่นยังถืออย่างอื่นให้ถึงเพิ่นทั้งเราที่เคยบวชกันมาเคยบวชลูกบวชหลานมาก็ยังบ่ถึงในบ่ถึงสังพระพุทธก็มีบ่ถึงพระธรรมก็มีบ่ถึงพระสงฆ์ก็มีนะบ่แม่นว่าหรือได้เข้ามาบวชอย่างอาตมาจังซี่ล่ะเป็นต้นเพิ่นเชื่อแล้วเลยเพิ่นบวชก็ยังบ่ทันแม่นอยู่เด้บ่ทันแม่นคันเชื่อแล้วโดดพ้นทุกข์โดดเฮาคันเชื่อเพิ่นดีมันบ่ทันเชื่อใจยังฟ้าฝืนอยู่นั่นเพราะที่เดียดปัญหาทั้งหลายแล้วมันบังคับเอาไว้บ่ให้ถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ได้ฉะนั้นผู้ที่เข้าใจแจ้งในศาสนาจริงๆนั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่น้อยหลายน้อยแท้ๆอย่างเฮาได้ยินได้ฟังได้กินได้ทานต่างๆนั่นนี่ล่ะเข้ามาแล้วยังบ่เรื่องอย่างอื่นได้บ่อย่างอื่นพ่อบ่มีที่พึ่งฉะนั้นเมื่อถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วพระพุทธเจ้าว่าอย่าไปถือมงคลตื่นข่าวมงคลตื่นข่าวจังได๋วะคล้ายๆว่าเราเกิดมาจังซี่เชื่ออาการภายนอกเชื่ออาการภายนอกแล้วก็ญาติเชื่อระยะอาการภายนอกแล้วก็สังสมอาการภายนอกเชื่อหยังมือวันคันญาเชื่อต่างๆทั้งหลายเลยน่ะเชื่อไปจังซั่นน่ะพอว่ามันเป็นน้ำมือนั่นมันเป็นน้ำวันนั่นมันเป็นน้ำญามันเป็นน้ำปีนั่นเป็นน้ำเดือนนั่นเป็นทุกอย่างนั่นแหละไอ้ความเป็นจริงนั่นพอพระพุทธศาสนาน่ะคนไหวเสือทั้งหลายเหล่านั้นพอมียังปลายสายทั้งหลายเหล่านั้นเป็นอยู่น่ะมันเป็นทุกข์หลายมันไม่มีทางพ้นทุกข์อย่างเทวดาเป็นกดีกับเทวดาอย่างผีกับเทวดาไอ้พวกผีพวกปีศาจทั้งหลายทั้งพวกนั้นน่ะมันเป็นเรื่องอันหนึ่งต่างหากนะเชื่ออะไรเป็นไปนำได้แต่ว่าบ่มีหนทางสิพ้นทุกข์บ่มีทางสิพ้นทุกข์ได้เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นบ่มีอำนาจยังสิมาทำเฮาเสียงเฮาดีได้เสียงร้ายได้เป็นเคราะห์หรือเป็นร่างต่างๆนานาเป็นต้นถ้าพูดถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วบ่มีหยังสิมีหนทางเสียงทำมาเอาได้ทำบ่ได้มันเป็นเรื่องหรือคนละเรื่องอย่างเฮาทั้งหลายนั่นแหละจนกระทั่งทุกวันนี้แหละพวกถือผู้ผีปีศาจทั้งหลายเนี่ยเป็นที่พึ่งที่อาศัยของเฮาเคยมาสมัยบ่อยๆนั่นจะว่าไข่บ่ต้องจองใจมาแล้วใส่ผูกคอต่อแขนมาเนี่ยเพราะว่าขณะอยู่นำที่ฟ้าถามว่าที่ฟ้าเพิ่นอยู่ไสตักโมงจักเพิ่นอยู่นำแขนแต่แขนอยู่ไสโมงนี่ล่ะคือจะได้โตนคือหยังก็จะไปอยู่หันอยู่นี่ถามว่าโมงจักว่าเพิ่นอยู่ไสจังซี่ล่ะความถืออันนี้ล่ะถือว่าอยู่นั่นน่ะถือว่าอยู่นั่นนี่ถืออันนี้ถืออันนั้นผลที่สุดหอดแม่เจ้าของตายไปพ่อเจ้าของตายไปเดียวคันไทยขึ้นมากก็ไปดูพ่อหอดผีพ่อจะตัวมาเห็นจะดูผีแม่เจ้าคนเจ้ายังแน่แล้วคนเจ้านั่นเอาอันนี้เอาไปไว้ดักมือกันดีอย่างเช่นคนนี้ตัวนี้คนนึงคนนั้นตัวสามต้นก็ว่ากันไปแล้วทำไมแต่ตัวอื่นเคยเห็นบ่วันว่าเอาการปล่อยจะได้ยอกกันนะสาขาเนี่ยนิดหน่อยเนี่ยมากพอเดือนเข้ามาอีกยาวบ่มากกว่าเดิมเวลาตายไปจะพ่อเขาทรงใจคนบ่ยังจัดเป็นดอกอาจารย์ว่ามันคือของผีนั่นแหละพวกนั้นมันบ่คือของคนดอกของไอ้ผีนั่นแล้วอาจารย์ว่าก็ดีเสียงน่ะสมนำนาเนี่ยนั่นจ้ะพ่อลูกพ่อหลานผีไปทั่วหลายนะไอ้เขาจะต้นตรงนี้น้อยไปให้เนี่ยต้องคืนเนี่ยจ้ะเนี่ยบริพิจารณานั่นแหละนี่แหละมันไม่มีเห
ตุผลอย่างจังซั่นได้แต่เฮานั่นน่ะนะเดี๋ยวคนยากคันมันผิดเดี๋ยวมันผิดเดี๋ยวว่านี่ลำดีก็ผิดไปเด้เห็นผิดเดี๋ยวมันผิดที่วัตถุอย่างทอดอันนั้นอันนี้มากแต่รถยากเลยว่าที่เนี่ยเคาะเนี่ยล่างวัตถุเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันเป็นจังซั่นได้พอเป็นงูต้องฆ่าเนี่ยตายกับผู้บ้านเพราะว่าเป็นเคาะเนี่ยเพราะว่าจะทางตายเป็นอีกแบบบาปเป็นเคาะเนี่ยเดี๋ยวมันจะตายมันกินอยู่ของงูมันก็เลยก็ต้องกินเนี่ยเห็นจับได้ถึงเมื่อแต่เรื่องนี้เดียวกันเห็นจับเป็นเคาะอันนี้จะเป็นคุดมาเองเนี่ยเคยจะตายผมใช้ได้เอาไปเจอสมมติยังถ้ามันถึงได้เองเนี่ยมันตัวเดียวหรือเป็นข้อเลยหรอกมันไม่ร้ายเนี่ยงูสิงด้วยกันนะพันดอยกำลังเรื่องที่จะเป็นงูสิงอีกเป็นไงบางอย่างมันยังหาตัวงูสิงไงล่ะพ่ายจะยังงูเป็นยังแต่มันถึงว่าจะเป็นอันนี้ถ้าไปทำคือเป็นเรื่องมันอีกเด้อมันเป็นยังจะเป็นยังสั้นเนี่ยหยุดย้อนเวลาเรื่องอื่นจะมาขาดจนกระทั่งญาติจดญาติอยู่หัวใจทั้งเดียวนกเข้ามาห้องอยู่ไกลเงื่อนกับอะไรเลยนะเขาจะเนี่ยกูเอาปืนมันกูก็ดูก็ได้กูเด็กกว่าเจ้าที่หาเรื่องทำเป็นไงมาฝังติดใจอยู่ในเขาไม่มีแต่เดียวอันนี้เรื่องให้ประกันเหตุผิดประกันผิดโดยป้าถูกป้าหลานนั่นจะไปจะกันเดียวนั่นที่จะโง่มาพระบาดีโง่มาพระอีกบาดีก็มีเป็นอุบาทดีพระอุบาทก็มีได้แต่วันนะอยู่ใจตารางอันนี้เอาไว้สุดเกี่ยวต้องมาจับคู่อายุไปเลยเอาทุ่งกระดาษสเตปมัดไปหน้าเลยอาตมายังเคยไปเขียนอยู่จะเป็นนิดหน่อยเพื่อเราไปเขียนเนี่ยเพราะเราในจริงก็พูดกับคนหวังเป็นอุบาทนะเป็นอุบาทเดี๋ยวนี้อุบาทเพื่อนอย่างหลายได้ขอบเรื่องคุณแต่ท่านบุญมาพาไปตรวจอุบาทตรวจเดี๋ยวประเทศแบ่งกันเนี่ยผู้ว่าหน่อยผู้ว่าใหญ่ผู้เดียวกันในการเทศไปจักเล่นทั้งส่วนทั้งปกโบจักเทศงอเทศฟังด้วยกันฟังอื่นแบบแรงห้องเขาหมดฟังเดียวกันเนี่ยไม่ออกก็กระสูบยาดิผู้อื่นเนี่ยพาจะนำดีจังสิแหละตัวผู้บาปผู้ตรวจกับตัวผู้บาปผู้ฟังกับฟังผู้บาปดีจังกันได้เรื่องผู้เรื่องผู้ฟังกับฟังเรื่องเด็กผีนึงไปตอนนั้นที่เรายังไม่ถึงมาเสี่ยงมาตายจะเสียเรื่องตั้งหลายเรานี่แหละเข้ากันเลยถ้าจะเรียกหน้าทำมาว่ามันเกิดมาจากอย่างมันเกิดมาจากงูมันเกิดมาจากบึ้งมันเกิดมาจากนกมันเกิดกุ้งเมื่อว่าเกิดมาจากเป็นมันสิเมียนมันมาพากันเบิ่งจะเสียที่เบิ่งจะได้โมเมียนคุณมาแต่ไม่เป็นนั่นน่ะมันเป็นพอเป็นอย่างนั้นเนี่ยเป็นไปมันก็เป็นนั่นเดียวบางทีเขาเทศน์ฟังกันอย่างบางทีเขาฟังเทศน์กันอย่างอ่ะเรื่องจะห้องมันก็เป็นนั่นเดียวมันเป็นอย่างนั้นแหละดูสับตัวเรื่องถือมาบ่มีเหตุผลจังหวะตายไปเดี๋ยวมันตั้งสติผีเดี๋ยวเขาเอาตัวลงฝึกหาเลยจังหวะอาจจะมาสมบูรณ์เนี่ยนั่นแหละบนตรีนี่ละเฮ้าที่เรื่องเรานี่ละมันเป็นมาแต่จะได้มาเดี๋ยวคนไม่สบายบ่อยที่จะได้หน้าแต่ว่าเรานำถือพระพุทธศาสนาต้องไม่สอนอย่างนั้นเลยต้องไม่สอนอย่างนั้นพระพุทธเจ้าต้องไม่สอนต้องสอนว่ามันจะเกิดทุกข์ใดมันจะเกิดทุกข์ใดเกิดโทษใดเกิดไม่โทษใดเกิดผิดใดเกิดไม่ผิดใดมันไม่เข้าที่มาห้องให้มันถูกให้มันผิดตกนะเข้ามันผิดเองเข้ามันผิดเองมันผิดเองแต่ว่าไม่ยังมันจะฟ้าวาอะไรเพื่อนมึงหูจักมันเกิดมาจะใส่มาจะนั่นเกิดแค่ไหนที่เหลือทั้งหลายทั้งปวงที่ไม่เป็นแนวราบเงินมันว่าเห็นเจ้าของเรามันว่าเป็นน้ำบึ้งกุตัวเป็นน้ำงูกุตัวเป็นน้ำงูกุตัวมันตัวมูจักเป็นมันตัวมันงูหลายแล้วว่าเป็นไปได้มั้งนะตั้งจีเจ้าโดดองค์ไม่ตัวเนี่ยอยู่องค์มันตีเนี่ยองค์มันมุสีแต่ว่าที่จะบริวารมันความเป็นจริงเรื่องกรรมพระพุทธเจ้าคนสอนเรื่องกรรมเรื่องกฎของกรรมเลยกรรมคือการกระทำของพวกเขานี่ไม่ได้เรียนใจอย่าง
มันจะเป็นมาได้เพราะการกระทำของเฮาเขาจะให้เบิ่งเจ้าของเบิ่งมันให้เบิ่งตายตายให้เบิ่งมันยังตายบ่เคยเห็นบ่ตายคือมือคือตีนหมู่นี่ล่ะมันอยากไปรักเขามือมันอยากไปฆ่าเขาไปเบียดเบียนเขาอันนั้นทุกทีทุกอย่างอันนี้เรียกว่าตายมันพาไปทำเป็นโทษทำความผิดหรือมาทางตายอีกวันนึงแต่ทางอาจารย์ทางอาจารย์อันนึงขณะนั้นจะผิดเดี๋ยวคนคนที่ผิดกันคนเอาไปว่าเราก็ทันคนก็สิขาเท่านั้นแต่ถ้าถามว่าเฮ้ยเขาไม่ได้ว่าหรอกเขาตัวอีกซ้ำบางเขาไปอีกที่ยังรักษาว่าจากยังสั้นอันว่าจาน่ะมันเกิดจากหันไปจะรักษามันไม่มีป้ายเป็นโทษใจมันผ้าให้ยึดจักมันผ้าให้คิดจักตายยังสั้นยังจักว่าจาไม่เป็นไรยังจักน่ะมีไรมันเป็นน้ำมูกกับหนูเลยมันเป็นน้ำมูกนี่ได้เป็นน้ำเน่านี่แหละตายหนึ่งว่าจาหนึ่งคิด3 ประการเท่านี้แหละที่มันจะเกิดขึ้นมาได้ที่นี่ยังเห็นเลยว่าบางคนเกิดขึ้นมานะนี่จะเคาะนี่จะกรรมเจ้ามาบริเวณยังดอกว่าได้กินเสือมวยใส่โคมยังดอกไม่ใช่ถูกเขาจับไปบริเวณยังเจ็บร่างตรงนี้เอาจะรู้ว่าตรงนี้เจ็บตรงนี้มันจะโทษถึงบริษัทเลยตรงนี้แล้วมันจะโทษถึงมึงอันนี้พระพุทธเจ้าทำมาเองบ้านคนว่ามันทำดีมันดีทำตัวได้ตัวอันนี้ว่าทำมันเป็นยังมันจะเป็นยังไงนะเป็นสิ่งตัวอันนี้ให้เราย้อนไปอีกว่ากรรมคือการกระทำของเรานั่นเท่านั้นนะเกิดมาหนีบริเวณมาเป็นชาติเดียวนี่ได้มันต่างหลายภพหลายชาติที่ให้เกิดมันเอาบริเวณมาจะเอาเกิดมาชาติเดียวย่างเขาเกิดไม่ได้ชาติดีแล้วเคยรักเคยโศกเคยทำคนตัวนี่ยังตลาดเขาจับไปไหนวะเนี่ยนี่อยู่ตัวอันการรักของเราไม่ได้คิดจะทำอยู่บ่ถอดมือเจ้าสีได้ถ้ามือเขาไปรักก็จะรักหัววันเรื่องที่เราไม่ต้องให้ผลเนี่ยยังธรรมดาให้จัดการนี่สินะไปใส่เขาว่าคนไปคนเขาว่า2 ปี 3 ปีจะต้องเอาไว้มือนึงนั่งสารแหอยู่ที่จุดนั่งสารแหอยู่ก่อนพวกเจ้าหน้าที่เขามาเห็นแต่ลูกเขาไปทายเลยหูเลยเขาก็มาจับหลับเขาจะเดือนก่อน2 เดือนเนี่ยเป็นตังเนี่ยถือว่าจับผมยังผมสารแหอยู่ผมจะไปยังเนี่ยตำรวจเขาเรียกไว้เขาไม่ได้จับคนสารแหหรอกจะไปเล่นคิดไปพูด2 เดือนว่าเดียวกันเนี่ยคนสารแหเขาจะไปจับโดยจับหรอกแต่พอเรื่องของเจ้าที่สายที่ก่อนมันร้อนเรื่อยนั่นแหละไม่จริงนะมันต้องมาเวิร์ดมันตามมาจะพูดชาตินี้คือกันชาติหลังคือกันได้นี้อตีตาธรรมะอนาคตาธรรมะปัจจุบันธรรมะอตีตาธรรมะอดีตที่เขาทำเอาไว้มันว่าให้ผลคือยังว่าให้ผลมันยังไม่มีโอกาสที่จะควรให้มันก็รออยู่หันแต่ก่อนอยู่จะกันแล้วคือว่าไปสมัครงานไปอะไรแล้วขอจะลงมาชื่ออะไรกันยึดแรงถูกต้องนะอาจจะเป็นบาทจะกันเด้อต้องมึงจะคอนเสียต่อกันเอาไปตายไปทางยืนหน้ายืนกันแล้วจะเอาไปสมัครเลยถึงข้าวถึงสมัยถึงยืนหน้าเขาก็เรียกไปดูเขาได้สมัครไปเลยนะฉันใดอย่างคนหน้าคือกันเกิดมาในชาติบางที่เรื่องบ่มีแต่ไปพานเรื่องก็พูดแบบเขาจับคิดกันนี่คิดร่างดีก็ได้ง่ายใจนะที่นั้นมันบริเวณมันจะมาตีจะมาบาปจะมาเป็นมันเป็นเมื่อวานเมื่อก่อนแต่เมื่อก่อนเนี่ยเอาขุมมันฆ่ามาขังไว้ตอนนี้ก็บ่จับนะเอานกเขาเอานกขุมเอานกฆ่ามาขังเพราะว่าย้อนจะบ่จับแก่มุ่นให้เขาหากินใจโตเอาไปต่อเอาไปขันเอาไปทุกอย่างเลยอ่ะผู้เหนียวเนี่ยนะขังประมาณนี้โมจ้ามนุษย์ฆ่าสิทุกโมจ้ามนุษย์ข่มสิทุกโมจ้ามนุษย์เขาสิทุกนะคันไปบอกเลยยังจำได้ทุกอย่างอันนี้นะ
มันมีเขาเนี่ยเขาเจ้าก็มีเขาเหนียวก็มีนั่นมันจะไม่สิทุกเนี่ยแล้วเอาไปขังไว้จังๆมึงรู้เอาเขาให้กินอยู่หันเอาน้ำให้กินอยู่หันห่วยขนมว่าจะเจาะขามันวัตถุคนเดี๋ยวพวกนี้เดี๋ยวเนาะขังไปไหนไม่สิยากมึงเนี่ยเรื่องจะคือเดี๋ยวให้นี่กรรมมันอย่าเมื่อได้โอกาสเมื่อได้โอกาสเมื่อจะคอยให้ผลข้อกรรมบางอย่างถ้ากรรมดีเขาสนองแล้วกรรมตัวมันยังอยู่เมื่อกรรมตัวเขาสนองแล้วกรรมดีมันก็ยังมันเข้าพร้อมกันเมื่อไรมันเข้าพร้อมกันเมื่อไรคือการตัดจิตของเรามันถือจะร่มจะมาพอใจมันโกรธมันให้ยังสิล่ะให้มันเต็มที่เลยพวกดีมันโมมี่อยู่ด้วยมันไปทางไหนพวกดีโมมี่ในใจมันหาไม่ได้ให้มันไปตายมันไม่มีโอกาสที่จะดีได้มันหอดมันเดินมันเก่ามันมองมันหมุนมันไหวความดีเขาไปตั้งอยู่ไม่ได้นี่จะต้องให้นี่จะอย่างความดีจะงดอำนาจออกไปล่ออยู่เมื่อมันงดให้แล้วคิดถูกดีแล้วใจดีแล้วถูกแล้วถูกเรื่องแล้วความหมายด้วยนี้แต่ความหมายนี้เราไอ้ความดีก็เขาบอกแปลกโดดมันมีโอกาสที่จะเขาอะไรกันใช่แต่งานมาห้ามใจอยู่หันความหมายไม่ใช่มันไม่มีโอกาสเขาไปตรงนี้จะความดีอยู่หันมันก็ไม่มีโอกาสที่จะเขานะนี่ทำมือนี่ก็แล้วดีให้ตรงไหนให้เมื่อไรนะทำมือไหนมันบอกมือดีก็เลยให้เขาไปหาเลยมันสลับเป็นอย่างนี้ที่การตัวเราตั้งหลายที่อยู่นี่อาศัยบุญนี่แหละอาศัยบาปนี่แหละอาศัยผิดนี่แหละอาศัยถูกนี่แหละมันจะมีความผิดถูกเป็นธรรมดาพอดีทั้งให้ทำคือเอาคือมือนั่นละบัตรทำดีกับทำแน่บัตรทำชั่วกับทำแน่เอาพอดีตัวเลยละว่าจะสั่งเลยเอาทำเนี่ยเอาพวกปฏิเอาพวกประกางจะสั่งเลยบัตรคนเชื่อใจคุณเอาพวกประกางบัตรมันเป็นมาบ้านี่จะเป็นน้ำหนังแต่ว่ามันไม่ดีบ้านี่แต่ว่ามันถูกว่าแบบถ้ามันเป็นเลยมันไม่ดีบัตรที่ยัดเด่นพอดีนั่นคือไหมเรื่องของมันเป็นอย่างนี้ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายนั้นพระบรมศาสดาในคำสอนแบบพจน์ของกรรมนี่เป็นของแน่นอนเป็นของแน่นอนนี่จะพูดง่ายๆก็ได้ผลของกรรมย่างไม่มีที่ใดเลยลูกไปก็เที่ยวบ่าวผู้เรียนรอดแต่กันอะไรเด่นกับปั่นไปหูกันว่าไงเรื่องบางงานหมดลูกกันว่าไปกันง่ายเลยเย็นนี่ละมันเป็นน้ำกรรมคือการกระทำเด่นนะนี่ติยาไปไอ้ยึดไปแจกผู้เรียนเพี้ยนกันไปเรื่อยๆนะนี่ซ้ำพูดยังไงคือเราเลยพูดที่บดีเราเลยทำที่บดีเราคิดที่บดีนี่มันไม่เป็นน้ำหยั่งเลยมันเป็นน้ำยังมันเป็นน้ำกายเป็นน้ำจิตเป็นน้ำวาจาสามเท่านี้วันพระเฮาดีเฮาตัวนี่มันเป็นอยู่เท่านี้เพราะนั้นพระเจ้ารักษากายรักษาวาจารักษาจิตใจทั้งสามประการนี้ใครเนี่ยเมื่อเฮาทั้งหลายมาขอกันกินแล้วก็โค้งแต่เข้ากันละว่าอยู่ตัวของสามอย่างนี่นะกายหนึ่งจิตหนึ่งวาจานี่เนี่ยเอาไว้ทุกคนดูว่านั่นแล้ววันเหตุวันทำมันเกิดจากการทำแล้วนี่ถึงห้องสร้างเพื่อจะปีนได้ถ้ามันเป็นมาแบบมือนั่นโมดีงามโมดีเย็นโมดีสีโมดีคนมาจังไหนว่าเป็นโมดีเป็นเรื่องที่ให้จะเลยแหละมือนี่สาหอดย่างมือก็เป็นมือดีสิได้อาจจะว่าอะไรแบบนี้ซ้ำแต่หอดย่างมือนั่นคือมือนี่ละอันย่างก็เรียนง่ายทำตามแต่ว่านได้อยู่ได้กินเยอะใจเยอะหน้าตั้งคืนหน้าเสมอเช็ดเบื่อนอนสบายยังไม่รู้ว่าบ้านน่ะนอนนี่เนี่ยวิ่งเนี่ยก็แจ้งอีกบาทจะหาทำการตั้งงานเลี้ยงลูกเลี้ยงเจ้าอยู่ได้กินนี้ทำไม่เงยตัวงานก็ทำอยู่ถ้าจะกันในนอนนี้โอ้ยเป็นมันดีหลายแต่ว่าว่าเด้อของนี้ไปนี่ไปโทษไปบริมันเป็นน้ำเจ้าของนี่แล้วคำว่ามันมือดีใส่เป็นมือที่ไม่ใช่คนนี้มึง
แจ้งก็จ้างอยู่ตอนนี้มืดจ้าพอจะพร้อมอยู่เลยอันนี้ย่ามืดเป็นใจมืดย่าแจ้งเป็นใจแจ้งมีเงินพอดีข้าวเนี่ยไปถือตัวอื่นผลบริถือเจ้าของจะเสียนกเข้าส่วนตาแดงผลว่าอยู่ต้องการมันขี่เจ้าตาแบบนี้ตาจะไม่เป็นใจผลว่าเคยเห็นเจ้าตาเนี่ยที่เราตาเราเพื่อนกันตาลูกมันเห็นตาเนี่ยมือตาเจ้าของมันนั่นไม่เป็นเจ้าตาข้าวนี่คือการชั้นใดอย่างเมื่อว่าคิดที่จะน่าดูเลยจึงไม่สกุลดาโรคอันนี้เรามีหนังสือไปดูดีกว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่เราสอนให้เป็นสอนให้ตรงสบายหลายสบายมากตายแล้วจะสั่งต้นดีตายแล้วจะสั่งต้นเปรี้ยวสุดทั้งหลายหนึ่งเมื่อเดือดร้อนสบายนั่นมันเป็นเพราะนี่แหละกายกรรมสามว่าทีกรรมสี่มโนกรรมสามเป็นธรรมบทนี่อยู่ที่ห้าฉะนั้นพวกเราทั้งหลายนี่สมควรเลยสมควรต่อการเทศเอาการที่เรามาเกิดเป็นมนุษย์นี่ยากเมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์เดี๋ยวขอให้ถ้ากันเป็นมนุษย์นะอันที่เรียกว่ามนุษย์นั่นจะฟังยากใช่ไหมที่เดียวกันที่เดียวกันที่ว่าคนที่กันผู้หญิงที่กันผู้ชายที่กันจะยากอยู่คือกันต้องต้นหนึ่งนั่นจิตตัวนี่แหละบุคคลคนหนึ่งจิตตัวนั่นจิตนะอย่างนั้นขอคุณแม่ขอได้ข้ออีกคนนึงแม่ขอเป็นคนนี้เงินนะถ้าท่านฟังดีฟังบดีว่าได้ฟังดีเลยอย่างแม่ขอมีเงินแม่ขอได้ข้อบ่มีเงินก็จะมากู้ให้ขอได้ขอเลยคิดว่ากู้แล้วจะหายได้แล้วเว้ยเดือนนั้นเดือนที่หายได้แน่นอนนะไม่เป็นไรมันไม่ได้จ้างมันที่หาให้คนใดได้ขอว่าเลยได้ข้อเลยคิดว่าเมื่อจะกู้ได้ก็แม่จะเล่นจะเปิดมันจริงๆก็ให้อยู่เลยล่ะสองคนอย่าได้เงินไม่พอคนเดียวไปว่าได้ขอว่าโอ้ยคุณดูไงกันจนมันผมจนได้ผมขอกู้เงินเนี่ยก็แก่รอดแก่เดือดแก่รอดในทางนั้นมือวันที่ขนาดผมจะมาให้เราถ้ามาให้คนดูแง่นอนเดือดเลยนะคืออย่างทุกวันเดียวจะให้ยิ่งมันตลอดไม่กี่ได้ได้ข้อทุกวันจะบ่ายมันตลอดต้นเดียวกันในตัวมันจะหนักได้คนดูแง่จนในต้นหอดคนเดือดตายจนได้เอาเงินผมไปใส่ในท้องจะพันจะฟันในตอนวันที่ขนาดผมจะมาให้เรามันจะว่าต้นเดียวกันจะกี่ได้เดี๋ยวไม่ว่าจะหัวใจเราคนใดดีคนใดตัวคือตรงนี้มันก็ว่าคนเดียวกันคนดีตรงไหนคนเก่ากันมาเดียวกันน่ะยังถือว่าใจติดเชื้อแตกมันไม่ไหวงานไม่เอานี่เราคิดว่ามนุษย์คือกันอย่างนั้นแต่มันว่าคนเดียวกันเกิดใจมันบกคือกันผู้นึงมันตั้งใจว่าจะให้คือการเป็นชีวิตผู้นึงจะให้ผู้กระทำได้แต่ว่าจะแก่นี่คือที่ใจผมมันไม่เห็นใจมันเป็นวัตถุเลยนะเมื่อไปเอาหน้าขอก็ให้ดีถึงวันเดียวก็จะให้หน้าข้อหนึ่งแล้วไปด้วยร้อยหน้าร้อยหลังนี่คือจะว่าให้ยังไม่ใช่ว่าให้นี่ละนี่แหละนี่แต่มนุษย์คือกันเลยไม่ใช่ว่าทางใดกันยังไงคือเพราะว่ามันเป็นเวลาเวลาบอกเขาบอกว่าคุณบอกเป็นไรบอกว่ามันเป็นยังไงมือวันทำงานบอกมันเป็นยังไงนี่เป็นเรื่องอะไรมันเกิดด้วยจิตมันนั่งตัวกับหายตัวแต่ว่าแต่มันไม่มีอะไรมันก็ได้ว่าหายอยู่นี่ที่ว่าจังไงนี่แหละเล่าเกิดว่าเป็นมนุษย์คือกันมนุษย์ชื่อว่ามนุษย์นี่นะมันชื่อว่าไงมนุษย์แต่ว่าลักษณะมนุษย์ที่ดีมนุษย์จะทำเนี่ยง่ายที่ตัวนะง่ายคือไหนชื่อดันกับเขาอยู่เราอะไรอยู่กระสอบเพราะไหนนะก็จะเป็นกระทุกหลายเลยบอกเนาะเขาดีก็มีเบ็ดเขาดียังเปลือกมันยังทำมันพูดหลายอย่างก้าที่หอดออกก้าที่หอนออกก้าที่มาอันนี้ก็ไม่ค่อยก้าที่หาหนามมาเตือนหาหมอว่านี่ยังไม่ถูกหยิบก้าที่เป็นกระทุกต้องเป็นอาหารหน่อยยากยากนั่นเมื่อเขากินอยู่คือไก่พวกมันไก่เลยเนี่ยคนระวังอยู่ได้คนเป็นนางหลับจ่าเป็นทำข้อยังอยู่ห้อยต้นอย่าไปเสียง่ายมันเป็น
ก็จะว่าคนมันปนอยู่หันหลายห้อยจีก็ไม่ก็คือห้อยก็ซื้อเนี้ยห้อยคนซื้อก็คือห้อยจีก็ไม่ดีแล้วห้อยแค่ท่านก็คือห้อยมันดีแล้วห้อยเดียวก็ได้แล้วอันนี้ห้อยเท่ามันเป็นห้อยใจจะให้ห้อยคนต้องเป็นจะดีใจนี่คนมันเป็นยังไงมันปนกันมันค้นกันมันคุยกันอยู่หันซึ่งหมาซึ่งหมาซึ่งวัวซึ่งควายซึ่งผูดชี้ปีศาจเทวดาเราชาติไม่เรียกอยู่หันโอ้ยใจจะไปเป็นคนชาติจะได้เขาทุกข์ไม่ไปปากจนมันหนักไม่ออกชาติจะไปวางเนี่ยเอาไปตกการตกมามันจะขีดจะเตะเอาไปตัดไปดำมันจะเกี่ยวมันจะกอดจะย้ายเนี่ยหลายอย่างชาติจะสั่นอร่อยพอดีมากไปปากไม่เป็นของง่ายที่ที่นั่นมันยากหลายก็จะได้ข้ามเขาขั้นนึงจะหนักนี่ละการเลยท่านเลยบุญหลายได้บุญหลายเนี่ยจ้ะมันหายากแต่ท่านนั่นอันนี้คือกันกับคนกับด้วยกันนั่นแหละความสามารถจะไปข้ามเขาอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยจะได้เขามาสิเขาทำอะไรมาเคยฟังสอนมาเรื่องจะมาอยู่ด้วยไปยินสบายอยู่ไกลๆนั่นเลยอยากเมื่อยที่ละจะอยู่ผู้อยู่เขาอยู่ไปอยากถอยมันไกลมันไกลมันไปไกลอ่ะแต่ว่าไปสอนให้กำลังทางจิตโยกมันจะไกลไปไหนของค่ายหวาดไปแล้วเขาจะเอาไปทุบไปไหนดูผมว่าเนี่ย3 กิโลนี่ว่ามันไกลที่ไหนมันอาบุตรวันพ่อไปลำมึงเขาเป้าไฟมันกระเจ้าเนี่ยมันเกิดของใครก็เดี๋ยวว่าเดี๋ยวหาเพื่อนนะเนี่ยนะอันนั้นอันนี้มากถ้าที่เป็นเขาก่อนทุบๆหลุดไปหลุดยกไปบาดไปเลยเป็นจีบไหวมันก็ไกลแล้วที่หากิโลนี่ที่จะไปย่านมันเขานางจะเอาไปดูนี่แต่ว่าเนาะอาตมาว่าหน่อยหาว่าที่โลกกับไปได้แต่ว่ามันติดตัวกันอย่างไรเขาใจเย็นก็จะใจไม่สุดต่างคนเจนเดือดเจนฝนมาเจนมาเขาเจนไปก่อนจะพุทธก็ฟันนี่เลยเรื่องไม่ทุกคนก็ท่านผู้ให้ไอ้ที่เราการสอนโดนอย่างไรเขาให้บาปตั้งแต่เขาจะให้ดู